วยช้อนฟองให้อีกทีดิหมวยก็แหกสวยเลยหมวยช้อนฟองให้อีกทีดิหมวยฟองขึ้นละไม่ลงไปอยู่เยอะๆแล้ว
ทอดไปก่อนทอดไปก่อนมีป่ะไม่มีเจริญอะค่ะรถสามทางเนี่ยทางที่สอง
มีบ้างช้ามาอีกแล้ว ข้างหลังสั่งบะยังมีรายการอีกนะไม่พริกใจใส่ไปแล้ว